ส่วนบริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับคาดว่าก็จะมีฝนไปจนถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะครับสาเหตุที่ทำให้ทั้ง3ภาคครับกลับมามีฝนอีกครั้งก็มาจากเรื่องของมวลอากาศเย็นเนี่ยแหละครับได้แผ่ไปปกคลุมแถวๆนี้ครับก็คือทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกครับพัดเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยเข้ามาปกคลุมบริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณของภาคตะวันออกด้วยนะครับเมื่อมีความชื้นครับฝนจึงตกลงมาได้ในระยะนี้ครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าทั้ง3ภาคนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วง6วันนี้แม้จะไม่เยอะครับแต่อาจจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรที่เกษตรกรนั้นตากไว้เสียหายได้นะครับเพราะว่าจะมีความชื้นเกิดขึ้นก็ขอให้เกษตรกรนั้นเตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับมาดูคาดการปริมาณฝนสะสมจากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ต่อเนื่องเช้าวันพรุ่งนี้กันนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับรวมถึงบริเวณของภาคตะวันออกนั้นมีสีเขียวปกคลุมในหลายๆจังหวัดนะครับก็ทำให้หลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลราชบุรีนะครับรวมถึงแถวๆนี้ครับคือชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนั้นยังคงมีฝนได้ในวันนี้นะครับส่วนภาคใต้จะเห็นว่าการกระจายตัวของสีเขียวนั้นค่อนข้างเยอะนะครับหมายความว่าหลายจังหวัดวันนี้ของภาคใต้ก็จะมีฝนตกได้เช่นเดียวกันสำหรับฝั่งอ่าวไทยครับคุณผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าวันนี้ยังคงมีโอกาสจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสด้วยโดยตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปมีโอกาสที่คุณผู้ชมที่อยู่ในภาคใต้หลายๆจังหวัดจะเจอกับฝนกันแล้วนะครับโดยจะมีฝนได้ไปจนถึงช่วงเย็นๆวันนี้ครับ